ไปเริ่มกันที่สภาพัฒน์กันเลยนะคะช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีการแถลงข่าวนะคะ GDP ปี 66 ที่ก็มองว่าโตไป 1.9% แล้วก็คาดการ GDP ในปีนี้ค่ะปี 2567 น่าจะโต 2.7%เป็นทางด้านคุณดนุชาเลขาธิการสภาพัฒน์นะคะที่ออกมาขออภัยค่ะเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะที่ออกมาเปิดเผยรายงานภาวะเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ 4 ปี 2566 ค่ะนอกจากนี้คุณดนุชาเองยังพูดด้วยค่ะว่าที่ผ่านมาอีกรัฐบาลได้เร่งดำเนินการมาตรการในหลายด้านไปแล้วช่วงถัดไปเนี่ยจะเร่งหามาตรการด้านการเงินเข้ามามีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยโดยขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิจารณาปรับลดดอกเบี้ยลงอย่างจริงจังด้วยทั้งอัตราดอกเบี้ยและส่วนต่างของดอกเบี้ยไปฟังเสียงกันค่ะทางฝั่งภาครัฐบาลเองได้ดำเนินการมาตรการหลายอย่างไปแล้วนะครับในช่วงถัดไปเนี่ยผมคิดว่ามาตรการในด้านการเงินนะครับน่าจะต้องเข้ามามีส่วนในการช่วยในการที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยขับเคลื่อนไปข้างหน้าให้ได้นะครับโดยเฉพาะในแง่ของการช่วยลดภาระของภาคครัวเรือนและก็ธุรกิจ SME นะครับโดยเฉพาะในแง่มาตรการที่เป็นเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะครับซึ่งคงต้องมีการพิจารณาอย่างจริงจังนะครับในแง่ของตัวมาตรการทางด้านดอกเบี้ยรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราหรือว่าเรื่องของส่วนต่างดอกเบี้ยที่เราทราบกันเรื่องของ net interest margin นะครับในเรื่องของ net interest margin เนี่ยคงจะต้องเน้นลงไปที่กลุ่มภาคครัวเรือนแล้วก็ภาค SME นะครับเพื่อให้ตัว net interest margin ตรงนี้แคบลงนะครับเพราะว่าตัวธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยคงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ส่วนที่มีปัญหาก็คือเรื่องของตัวภาคครัวเรือนแล้วก็ภาค SME นะครับซึ่งตรงนี้คงจะต้องมีการทำมาตรการที่จะช่วยให้เกิดการปรับตัวของตัว net interest margin ให้แคบลงในกลุ่มของ SME แล้วก็กลุ่มของภาคครัวเรือนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือมาตรการผ่อนคลายในแง่ของสินเชื่อบัตรเครดิตเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าธุรกิจ SME เนี่ยหลายๆธุรกิจเนี่ยก็มีการใช้บัตรเครดิตเนี่ยในการทำธุรกิจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการออกมาตรการที่จะผ่อนคลายในเรื่องนี้นะครับก็คือการใช้จ่ายการชำระขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับของวงเงินที่ได้มีการใช้จ่ายไปนะครับมาตรการนี้ได้สิ้นสุดไปแล้วนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับและในมกราคมเป็นต้นมาเนี่ยก็ขยับขึ้นมาเป็น 8%เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูตัวสถานการณ์การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับแล้วก็ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เกิดขึ้นรวมทั้งตัวเลข SML ที่เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่ามาตรการตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะต้องปรับไปสู่การผ่อนคลายในลักษณะที่ปรับจาก 8% เหลือ 5% อีกสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวภาค SME ที่เขามีการใช้สินเชื่อบัตรเครดิตพวกนี้ในการทำธุรกิจหรือว่าภาคครัวเรือนเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังการใช้จ่ายที่มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะถ้าใช้ประกอบกันกับทางมาตรการทางด้านอัตราดอกเบี้ยก็จะทำให้ก็น่าจะช่วยให้ตัว SML ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เทิร์นไปเป็น NPL แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้เกิดเรื่องให้ตัวนี้มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับค่ะวันนี้เองนะคะยังพูดเรื่องเศรษฐกิจไทยในปี 67 ด้วยค่ะว่าคาดว่าน่าจะขยายตัวอยู่ที่ 2.2 ถึง 3.2% มีค่ากลางอยู่ที่ 2.7% นะคะจากเดิมที่คาดการว่าจะขยายตัว 2.7 ถึง 3.7% ค่ะซึ่งตัวเลขนี้ยังไม่รวมผลการมาตรการของ Digital Wallet นะคะภาคการส่งออกคาดว่าจะขยายตัว 2.9% ค่ะการลงทุนภาคเอกชนอยู่ที่ 3.5% การลงทุนภาครัฐน่าจะติดลบ 1.8% นะคะเรื่องของการบริโภคภาคเอกชนขยายตัว 3% ค่ะการอุปโภคภาครัฐอยู่ที่ 1.5% ดุลบัญชีเดินสะพัดต่อ GDP อยู่ที่ 1.4% เงินเฟ้ออยู่ที่ 0.9 ถึง 1.9%
อย่างไรก็ตามปีนี้เองการส่งออกจะฟื้นตัวได้ดีตามการค้าโลกนะคะการลงทุนภาคเอกชนจะขยายตัวได้ดีนักท่องเที่ยวจะเข้ามามากถึง35 ล้านคนด้วยค่ะก็จะได้รายรับจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามา 1.22 ล้านบาทแต่ก็ยังมีความเสี่ยงนะคะจากการลดลงของแรงขับเคลื่อนทางการคลังของงบประมาณปี67ที่ล่าช้าติดต่อกันมาค่ะนะครับก็จริงๆแล้วถ้าใครติดตามข่าวเศรษฐกิจแล้วว่าตัวเลขเศรษฐกิจให้นะครับมาอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วสภาพัฒน์กับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะเขาเป็นคู่ซี้กันนะถามว่าคู่ซี้กันยังไงเพราะว่าคุณดนุชานะครับกับท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ได้รับการแต่งตั้งเข้ามาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าความซี้อีกหนึ่งประการก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะใช้ตัวเลขเศรษฐกิจของสภาพัฒน์ไปคิดคำนวณนะครับไปประเมินไปโน่นไปนี่ไปอะไรต่อไม่ไรทีนี้ประเด็นที่ตามมาก็คือว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยเรามาดูตัวเลขกันก่อนนะครับว่าไอ้ตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจปี2566นะครับแล้วก็ไปถึงปี2567นะตั้งแต่ปี66แล้วก็ทั้งปีแล้วก็แนวโน้มปี67เนี่ยไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับอยู่บนกระดานเนี่ยก็คือเป็นการแถลงข่าวของวันนี้เป็นตัวเลขที่แถลงข่าวมาในวันนี้นะครับซึ่งหลายตัวนะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปปรับไปนะครับในลักษณะที่ลดลงนะแต่สิ่งหนึ่งที่มันแสดงเห็นชัดเจนมากนะครับก็คือบรรทัดที่1 2 3 4ก็คือการลงทุนรวมเห็นไหมครับภาครัฐที่อยู่ตรงตัวหนังสือสีขาวนะครับที่เป็นแถบสีขาวนั่นก็คือว่าทั้งปี2565เนี่ยมันอยู่ที่-3.9นะปรากฏว่าทั้งปี2566เนี่ยมันลบอีกนะปี35-3.9ปี66เนี่ยมัน-4.6ไปดูกันว่าทำไมมันไม่ลบเยอะขนาดนี้ไตรมาสแรก Q1 นะครับดูบรรทัดนั่นเลยภาครัฐนะครับการลงทุนรวมภาครัฐเนี่ยไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยบวกมา 4.2 ไตรมาสที่2ลบมา 2.1 นั่นหมายความว่าไงไปกลับเนี่ยลบถึง 6.3% แล้วไตรมาส3ลบอีก 3.4 แต่ที่น่าสนใจมากกว่าก็คือว่าไตรมาสที่4เนี่ยติดลบถึง 20.1 อันนี้คือหนักเลยใช่ไหมคะหนักมากก็คือว่าไม่มีการลงทุนเลยก็คือนะครับรัฐบาลแจกอย่างเดียวเอาเงินไปใช้เดี๋ยวผมมีตารางของธนาคารแห่งประเทศไทยที่อุตส่าห์ไปรวบรวมมาจริงๆเราก็รวบรวมนะว่ารัฐบาลแจกเงินอะไรให้กับเกษตรกรบ้างเนี่ยนะครับแล้วเบ็ดเสร็จก็คือว่าไตรมาสที่4เนี่ยการลงทุนภาครัฐเนี่ยไม่มีเลยติดลบไป 20.1 นะครับเอาเงินไปใช้อย่างอื่นหมดนะไปช่วยประชาชนหมดนะสรุปแล้วก็คือว่าจากสถานการณ์นะครับการลงทุนภาครัฐเนี่ยในปี2566นะที่มันติดลบอยู่ 4.6 เนี่ยมันก็จะเป็นโมเมนตัมนะครับไปถึงปี2567นะที่จะติดลบประมาณสัก 1.8% นะทีนี้เราลงมาดูนะตัวเลขที่บอกว่าเป็น1 ใน 4เครื่องยนต์ที่ดึงเศรษฐกิจไทยมาโดยตลอด ก็คือการบริโภคภาคเอกชนคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับปี65เนี่ยบวกมา 6.2 ปี66เนี่ยทำไปเล่นไปเยอะนะคะบวกขึ้นไปอีก 7.1 นี่คือทั้งปีนะคะทั้งปีก็คือปี65เนี่ยบวก 6.2 ปี66เนี่ยบวกมา 7.1 อันนี้มันสะท้อนถึงอะไรมันสะท้อนให้เห็นว่านะครับการบริโภคภาคประชาชนหรือว่าตัว C เนี่ยมันบวกขึ้นจริงๆนะมันมีอัตราการขยายตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งสูงสุดเนี่ยก็คือไตรมาสที่3ของปีที่แล้วเนี่ยสภาพัฒน์บอกว่าการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึง 7.9 นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามปีหน้านะครับดูท่าทางปีนี้ปี67เนี่ยมันจะซอฟต์ลงละและจากปี66ทั้งปีเนี่ยนะครับทั้งปีเนี่ยนะครับมันบวกอยู่ 7.1 เนี่ยแต่ปี67เนี่ยมันจะบวกเพียงแค่ 3.0 เท่านั้นนะแค่ 3.0 เท่านั้นทีนี้อันนี้ตัวหนึ่งมาดูเรื่องของนะครับการส่งออกสินค้าบ้างการส่งสินค้าเนี่ยปี65บวก 5.4 ปี66ทั้งปีเนี่ยติดลบ 1.7 แต่พอปี67เนี่ยมันจะดีขึ้นก็คือบวก 2.9 นะครับอันนี้ก็เครื่องยนต์ตัวที่2นะแต่ว่าการลงทุนเนี่ยอย่างที่บอกโอ้โหการลงทุนแบบมันเอาไม่อยู่ดูแล้วนะครับปีนี้ปี67เนี่ยนะการลงทุนเนี่ยของภาครัฐเนี่ยนะมันจะติดลบ 1.8 แต่รวมๆแล้วเนี่ยได้ภาคเอกชนมาช่วยเหลือเนี่ยนะครับมาช่วยเนี่ยสรุปแล้วก็คือการลงทุนรวมเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยนะครับปีนี้มันจะบวกอยู่ 2.5 ไปดูหน้าถัดไปดูบัญชีเดินสะพัดเงินเฟ้อนะครับก็ตามบนกระดานก็แล้วกันนะครับไปดูหน้าถัดไปทีนี้ผมก็นำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลเดิมและข้อมูลเดิมอันนี้ก็คือสภาพัฒน์แถลงไปเมื่อ20 พฤศจิกายนจะเห็นได้ว่าตัวเลขทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับถ้าคุณผู้ชม
มีเวลาและสนใจจริงๆเนี่ยย้อนกลับมาเปรียบเทียบกันเพจเมื่อสักครู่นี้กับเพจนี้จะเห็นได้ว่าหลายตัวมันปรับตัวลดลงอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างการลงทุนภาครัฐอย่างเงี้ยนะครับ Q3 นะหรือว่าตัวอื่นเนี่ยนะครับมันจะมีการปรับตัวลดลงเยอะมากนะเพราะฉะนั้นอันนี้ไปดูเอากันแล้วกันไปดูหน้าถัดไปครับนะดูหน้าถัดไปเราก็มาเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบอันนี้สภาวะเศรษฐกิจไทยแถลงเรียบร้อยไปแล้วนะครับไปหน้าถัดไปเลยก็แล้วกันนะครับไปหน้าถัดไปหน่อยทีนี้ผมมาเปรียบเทียบสภาพัฒน์ธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังและ IMF นะส่วน IMF เนี่ยตัดถูกไปแล้วนะครับเพราะเขาเรียกพื้นที่มันไม่พอเดี๋ยวตัวมันจะเล็กไปนะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสภาพัฒน์กับกระทรวงคลังเนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่า GDP สภาพัฒน์เนี่ยช่องแรกเลยเนี่ยอยู่ที่ 1.9 กระทรวงคลังเนี่ยอยู่ที่ 1.8 แต่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีการคาดการณ์ว่ามันน่าจะได้สัก 2.4 นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับอย่างที่เรียนผู้ชมไปตั้งแต่ตอนต้นว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจะใช้ตัวเลขของสภาพัฒน์เป็นหลักในการคิดคำนวณนะครับดังนั้นในเมื่อสภาพัฒน์ออกมานะครับ GDP ปี 66 เนี่ยอยู่ที่ 1.9 เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะไม่ปรับตัวเลขลงทีนี้ถามว่าถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยมีการปรับตัวเลขลงแล้วเนี่ยนะครับจะปรับลงเท่าไหร่ปรับลงแค่ไหนปรับลงอย่างไรอันนี้ก็จะต้องติดตามรอดูธนาคารแห่งประเทศไทยมีการแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยนะครับทั้งหมดเนี้ยมันจะรวมเป็นข้อมูลที่ให้รัฐบาลเนี่ยนะครับมีเหตุผลว่าเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ไหวน้ำโตต่ำ2เนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงมันจะต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะน้องอามครับคุณผู้ชมครับแล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดน้องอามบอกก็คือเงินดิจิทัลนะครับไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยนะครับณเวลานี้เนี่ยประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ไปแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาถูกไหมแล้วก็บอกว่าหนังสือจากสำนักงานคณะกฤษฎีกาสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ให้คำตอบกลับมาคำแนะนำจากปปชโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของนะครับการระมัดระวังในการป้องกันทุจริตเนี่ยนะก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคณะกรรมการชุดใหญ่บอร์ดชุดใหญ่ที่มีท่านนายกเศรษฐาเป็นประธานเนี่ยมีการตั้งอนุกรรมการนะครับมาดูแลเรื่องของการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันเรียบร้อยแล้วดังนั้นถึงได้บอกคุณผู้ชมไงว่าณเวลานี้พอตัวเลขสภาพัฒน์วันนี้ออกมาเนี่ยมันเหมือนหวยออกมันเหมือนออกหวยออกหวยแล้วครับแล้วก็เขาพาดหัวดีนะน้องบอกว่าอะไรนะบอกว่า GDP สชหัน GDP ปี6ตอนโต 1.9 กระทุ้งธปทลดดอกเบี้ยอันเนี้ยเราก็ต้องติดตามดีว่าตกลงแล้วเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยจะยืนหนึ่งไหมจะยืนหนึ่งอยู่คนเดียวก็คือนะครับจะบอกว่า GDP ปี 66 เนี่ยมันโตเกิน 2% ไหมแล้วก็โตอยู่ที่ 2.4 ไหมถ้าไม่ใช่ถ้าลดลงมาอันนี้ยิ่งเป็นเหตุผลที่นะครับจะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีความชอบมีความชอบธรรมในการนะครับในการใช้เงินนะครับในการทำโครงการเงินดิจิทัลแน่ๆครับน้องงามครับเรามาดูนะคะความแม่นยำของกระทรวงการคลังไปเปรียบเทียบกันเลยค่ะกับหน่วยงานระดับโลกนะคะคาดการเอาไว้จากทั้งแนวโน้มเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าสหรัฐจีนญี่ปุ่นยูโรโซนแล้วก็เวียดนามนะคะโอ้นี่แม่นมากนะดูสิก็เขาคาดการไว้นะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก 2.4 World Bank ก็คือธนาคารโลกเนี่ยบอก 2.5 นะครับก็คือใกล้เคียงกันมากในขณะที่ IMF โอ้โหแบบนะมองเนกาทีฟมากเลยบอกว่าสหรัฐจะโตนะครับในปี 66 เนี่ยนะครับจะโตเพียงแค่ 2.1 นะแต่ว่าอันเนี้ยนะครับเรามาเปรียบเทียบระหว่างการคาดการณ์นะครับของสสค.หรือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือกระทรวงการคลังเนี่ยกับ World Bank ก็พอ2 ตัวนะครับสหรัฐเนี่ยสสค.บอกกระทรวงคลังบอก 2.4 World Bank บอก 2.5 จีนนะครับกระทรวงคลังบอก 5.2 เป๊ะนะครับก็ World Bank บอก 5.2 นะครับญี่ปุ่นออกมา 1.7 นะครับสำหรับกระทรวงคลังนะแต่ World Bank บอกญี่ปุ่นเนี่ยจะ 1.8 นะครับยูโรโซนเนี่ยกระทรวงคลังของเราเนี่ยบอกว่าจะ 0.5 World Bank บอก 0.4 นะครับแล้วก็เวียดนามเนี่ยนะครับกระทรวงคลังเนี่ยบอกว่า 5.0 อันนี้อาจจะไกลหน่อยนึงแต่ว่า World Bank บอก 4.7 อันนี้คือความแม่นยำเพราะฉะนั้นบอกว่าความแม่นยำของกระทรวงคลังแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่านะครับอันนี้เข้าใจเองนะเข้าใจเอาเองนะครับทางสภาพัฒน์เองเนี่ยก็คิดว่าโอ้กระทรวงคลังแม่นขนาดนี้เราจะไปเกิน 2% มันจะยังไงเนี่ยก็กระไรอยู่ป่ะเกรงใจไหมเกรงใจหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เลยเนี่ยนำตัวเลขให้ดูครับยังมีมาตรการภาครัฐในครึ่งหลังของปี 66 อีกนะคะหลายๆมาตรการนะคะเช่นค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
วงเงินอยู่ที่1,000 ล้านบาทค่ะ 56.3 พันล้านบาท มีมาตรการค่าไฟฟ้าน้ำมันดีเซลต่างๆ พักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้ธกส.มาตรการเกี่ยวกับราคาสินค้าเกษตรนะคะมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายพลังงานแล้วก็ตึงราคา LPG ยังปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าไม่เกิน20 บาทก็มีเหมือนกันครับอันเนี้ยที่ผมบอกไงบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ไตรมาส 4การลงทุนภาครัฐมันติดลงไป20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ใช่ค่ะก็เพราะว่าเนี่ยรัฐบาลจะตังค์มาใช้ตรงนี้หมดเอามาใช้ตรงนี้หมดนะครับวงเงินดูที่น้องอาร์มบอกช่วยนะครับเกษตรกรปลูกข้าวเนี่ยไป56,000 ล้านก็คือ 56,000 ล้านนะครับลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้าใช้ไป 20,000 ล้านนะครับลดเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลใช้ไป 15,000 ล้านพักหนี้ธกสใช้ไป 12,000 รักษาเสถียรภาพสินค้าเกษตรที่เกี่ยวข้องนี่ไงที่บอกว่ามีมันมีข้าวโพดนะครับเนี่ยให้ไป10,000 ล้าน17,000 ล้านนะครับยังไม่พอนะมีการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานก็คือน้ำมันเบนซินกับแก๊สโซฮอลจำได้ไหมดึงภาษีออกทำนู่นทำนี่อะไรต่อมิละเอาเงินกองทุนน้ำมันมาใส่เนี่ยใช้ไปอีก 2,700 ล้านอันนี้เน้นใช้เงินแจกแล้วก็ตรึง LPG 1,500 ล้านนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีมาตรการนะครับปรับลดค่าโดยสารนะครับค่ารถไฟฟ้าไม่เกิน20 บาทนะครับใช้บิดเท่าไหร่ใช้ไปอีก800 ล้านดูสิทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยแค่ครึ่งปีหลังของปี2566เนี่ยรัฐบาลเนี่ยใช้เงินไปแล้วก็คือตั้งแต่รัฐบาลเข้ามาเป็นรัฐบาลนี่แหละใช้ไปแล้ว118,300 กว่าล้านคิดดูเยอะไหมเยอะก็ถามว่าจะเงินที่ไหนไปลงทุนนะครับอันนี้มันก็เป็นประเด็นอันนี้แค่แป๊บเดียวด้วยนะแป๊บเดียวทีนี้ใช้เป็นแล้วต้องหาเป็นด้วยนะครับ